สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งช่องดีพีเจ้าป่าครับมาโฮดีพีเจ้าป่าครับคลิปนี้ครับพี่น้องครับบรรยากาศหนาวเวทีของที่บ้านหมอลำเป็นลำเพิ่นครับพี่น้องอยู่ที่บ้านย่างค่ำตำบลย่างค่ำอำเภอหนองเลือจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องครับได้ในโอกาสนี้ถึงครับการแสดงอุตตรศิลาอารยธรรมสามสู่ตำนานของอำเภอร่วมสมัยช่วงเวลาความบันเทิงจากนี้ไปขอดวงใจสู่หมอลำเพชรลำเลยหมอเพชรลำเลยรวมกับน้ำปลาร้ากระบอกตีเพชรไอเพชรลำเลยเล็กก่อนมงคลสตูดิโอผู้สนับสนุนมาจากเป็นทางการขอนำพาไปรับแต่เพลงทุกท่านพบกับผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีของทีมงานเพชรลำเลยได้ในโอกาสนี้เชิญครับยกใส่เพื่อเสียสีหลายครับพี่น้องโอ้ถึกการมีกลาบบุญโคตาให้ซอยสู้ซอยขับซอยดักให้ดักโดโอ้พิธีพิโภให้เสียงมวลโป่งเราให้สวดเจ็ดอีกซ้ำให้พุทธอับให้ล้ำพึงลูกอัดเชิญทานผมกราบวันทาขมาดอกกราบวันทากราบโอ้จะเอาThank you.
น้ำตา ค
สำหรับคลิปนี้ก็ช่วยทำเองครับพี่น้องไปพรคลิปหน้าทั้งช่องดีเพลงยอดปากฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดประวัติในคลิปต่อไปนี้คือบรรยากาศอาหารเวทีของหมอลำเพชรลำเพิ่นนะครับ